สวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่พอดแคสต์เรื่องเล่าจากอดีตรายการที่จะพาคุณท่องไปในหน้าประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยหลับไหลกับผมผู้ที่รักจะขุดคุยเรื่องราวจากอดีตมาเล่าให้คุณฟังในแบบที่สนุกและเข้าถึงง่ายที่สุดครับเอาละครับลองหลับตาแล้วจินตนาการตามผมสักครู่นะครับคุณเห็นภาพอะไรยอดปราสาทหินทราย5 ยอดที่งดงามดุจเทือกเขาสวงสวรรค์คูน้ำกว้างใหญ่ไพศาลที่สะท้อนเงาของมหาวิหารนั้นราวกับเป็นกระจกของโลกอีกใบภาพของนางอัปสรานับพันที่สลักเสลาอย่างวิจิตรบรรจงบนผนังหินใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึงนครวัดหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ยืนยงท้าทายการเวลามาเกือบ900 ปีคำถามที่ผุดขึ้นมาในใจของทุกคนที่ได้ยนต์โฉมความยิ่งใหญ่นี้ก็คือใครกันใครคืออัจฉริยะผู้อยู่เบื้องหลังใครคือมหาราชผู้มีวิสัยทัศน์และความทะเยอทะยานอันไร้ขีดจำกัดถึงกับหาญกล้าจำลองสวงสวรรค์ของทวยเทพลงมาประทับไว้บนโลกมนุษย์วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับบุรุษผู้นั้นครับมหาราชผู้เป็นทั้งนักรบผู้เหี้ยมหาญนักการทูตผู้หลักแหลมและที่สำคัญที่สุดคือมหาศาสนูปถัมภกผู้สร้างนครวัดพระนามของพระองค์คือพระเจ้าสุริยวรมันที่2ท่านผู้ฟังพร้อมที่จะย้อนเวลากลับไปยังอาณาจักรขอมอันรุ่งโรจน์ในศตวรรษที่12แล้วหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยบทที่1รุ่งอรุณแห่งสุริยเทพเส้นทางสู่ราชบัลลังก์ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับพระเจ้าสุริยวรมันที่2เราต้องเข้าใจบริบทของอาณาจักรขอมในยุคนั้นก่อนครับช่วงปลายศตวรรษที่11ถึงต้นศตวรรษที่12เนี่ยไม่ใช่ช่วงเวลาที่สงบสุขเลยแม้แต่น้อยอาณาจักรขอมที่เคยยิ่งใหญ่กำลังอยู่ในภาวะที่เรียกได้ว่าแตกเป็นเสี่ยงก็คงไม่ผิดนักหลังสิ้นรัชสมัยของพระเจ้าหันสวรมันที่3แผ่นดินก็ลุกเป็นไฟครับเกิดการแย่งชิงอำนาจกันอย่างดุเดือดมีกษัตริย์ถึง2 พระองค์ที่ตั้งตนเป็นใหญ่พร้อมกันคือพระเจ้าธรณินทรวรมันที่1ซึ่งครองราชย์อยู่ที่เมืองพระนครและพระเจ้านฤปตินินทรวรมันที่ปกครองอยู่ทางตอนใต้มันคือยุคแห่งความสับสนวุ่นวายแผ่นดินไม่มีเอกภาพขุนนางต่างฝ่ายต่างเข้าข้างเจ้านายของตนและท่ามกลางความโกลาหลนี้เองครับแสงแห่งรุ่งอรุณดวงใหม่ก็เริ่มทอประกายขึ้นชายหนุ่มผู้หนึ่งนามว่าสุริยวรมันได้ปรากฏตัวขึ้นเขาไม่ใช่รัชทายาทโดยตรงไม่ได้อยู่ในสายเลือดหลักที่จะได้ครองบัลลังก์อย่างชอบธรรมหลักฐานทางจารึกบอกเราว่าพระองค์ทรงสืบเชื้อสายมาจากเจ้านายในราชวงศ์เก่าแก่จากดินแดนทางตะวันออกเฉียงเหนือของพระนครซึ่งอาจเป็นบริเวณจังหวัดพระวิหารในปัจจุบันพูดง่ายๆคือเป็นม้ามืดจากนอกสายตาโดยแท้แล้วชายหนุ่มจากต่างเมืองคนนี้ทำยังไงถึงก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดได้ล่ะครับคำตอบคือด้วยคมดาบและสติปัญญาครับจารึกปราสาทจามรีและจารึกปราสาทบันทายสำเรจได้บรรยายภาพการขึ้นครองราชย์ของพระองค์ไว้อย่างดุเดือดเลือดพล่านและน่าทึ่งมากลองจินตนาการตามนะครับหนุ่มน้อยสุริยวรมันซึ่งตอนนั้นน่าจะยังเป็นเพียงวัยรุ่นตอนปลายได้รวบรวมไพร่พลและกองกำลังจากหัวเมืองของตนเคลื่อนทัพเข้าสู่ใจกลางอาณาจักรเพื่อท้าชิงอำนาจไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้ครับในสนามรบชายหนุ่มสุริยวรมันไม่ได้บัญชาการอยู่แนวหลังแต่พระองค์ทรงบุกตะลุยอยู่แนวหน้าและในชั่วขณะแห่งการตัดสินแพ้ชนะจารึกได้บันทึกภาพที่น่าเหลือเชื่อไว้ว่าพระองค์ทรงกระโจนขึ้นสู่คอช้างของพระเจ้าแผ่นดินศัตรูพระเจ้าธรณินทรวรมันที่1และสังหารพระองค์เสียดุจครุฑที่โฉบลงสังหารนาคบนยอดเขาสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับนี่ไม่ใช่พล็อตหนังฮอลลีวูดนะแต่มันคือเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์จริงๆการกระทำอันห้าวหาญนี้แสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นำความกล้าหาญและความทะเยอทะยานที่เหนือกว่าคนธรรมดาทั่วไปทำให้เหล่าขุนนางและไพร่พลต่างยอมสิโรราบและยอมรับในตัวพระองค์ในฐานะกษัตริย์องค์ใหม่โดยดุษฎีในปีคศ1113พระเจ้าสุริยวรมันที่2จึงได้ประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งอาณาจักรขอมอย่างเป็นทางการพระองค์ทรงได้รับพระนามว่าวรมันซึ่งแปลว่าเกราะป้องกันหรือผู้อยู่ในความคุ้มครองต่อท้ายพระนามเดิมสุริยะที่แปลว่าดวงอาทิตย์รวมกันเป็นสุริยวรมันอันมีความหมายว่าผู้ได้รับความคุ้มครองจากสุริยเทพ
แต่การสังหารคู่แข่งและขึ้นครองบัลลังก์ได้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นครับภารกิจที่ใหญ่หลวงกว่านั้นรอพระองค์อยู่นั่นคือการรวบรวมอาณาจักรที่แตกแยกให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งซึ่งเป็นภารกิจที่ต้องใช้เวลาหลายปีและต้องอาศัยทั้งพระเดชและพระคุณในการปกครองบทที่ 2 จักรพรรดิแห่งสงครามขยายแสนยานุภาพจรดแดนไกลเมื่อพระเจ้าสุริยวรมันที่2ทรงรวบรวมแผ่นดินขอมให้เป็นปึกแผ่นได้สำเร็จแล้วคุณผู้ฟังคิดว่าพระองค์จะหยุดพักไหมครับคำตอบคือไม่เลยสำหรับมหาราชผู้เปี่ยมด้วยพลังและความทะเยอทะยานการหยุดนิ่งคือความถดถอยพระองค์ทรงเบนสายพระเนตรไปยังดินแดนรอบนอกทันทีรัชสมัยของพระองค์จึงเป็นยุคแห่งการสงครามและการขยายอิทธิพลอย่างแท้จริงภาพสลักบนผนังระเบียงคตของนครวัดไม่ได้มีแค่เรื่องเทพเจ้าเท่านั้นนะครับแต่ยังมีภาพกองทัพอันเกรียงไกรของพระองค์ด้วยซึ่งเป็นหลักฐานชั้นดีที่บอกเราว่าพระองค์ทรงภาคภูมิใจในแสนยานุภาพทางการทหารของพระองค์มากขนาดไหนศึกใหญ่กับไดเวียดนามเหนือเป้าหมายหลักในการขยายอำนาจของพระเจ้าสุริยวรมันที่2คือไดเวียดหรือเวียดนามในปัจจุบันครับทำไมต้องเป็นไดเวียดเพราะเป็นอาณาจักรที่แข็งแกร่งและมั่งคั่งทางตอนเหนือการพิชิตไดเวียดได้ไม่เพียงแต่จะได้ทรัพยากรมหาศาลแต่ยังเป็นการประกาศศักดาว่าขอมคือมหาอำนาจหนึ่งเดียวในอุษาคเนย์ตลอดรัชสมัยของพระองค์พระเจ้าสุริยวรมันที่2ทรงเปิดศึกกับไดเวียดหลายระลอกมากครับเรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับตลอดกาลเลยก็ว่าได้ครั้งแรกในปีค.ศ. 1128พระองค์ทรงนำทัพหลวงด้วยพระองค์เองกว่า 20,000 นายบุกเข้าโจมตีจังหวัดแงอานของไดเวียดแต่แม่ทัพของราชวงศ์ลี้สามารถต้านทานไว้ได้ครั้งที่2ไม่กี่ปีต่อมาพระองค์ทรงเปลี่ยนกลยุทธ์โดยไปจับมือกับอาณาจักรจำปาซึ่งเป็นคู่แข่งของไดเวียดทางตอนใต้ชวนกันบุกไดเวียดแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างเด็ดขาดครั้งใหญ่ที่สุดในปีค.ศ. 1138ครั้งนี้พระองค์ทรงทุ่มสรรพกำลังครั้งใหญ่ทั้งทัพบกและทัพเรือบุกโจมตีชายฝั่งของไดเวียดอย่างหนักหน่วงแต่สุดท้ายก็ถูกกองทัพไดเวียดตีโต้กลับมาได้อีกครั้งแม้ว่าการศึกกับไดเวียดจะไม่สามารถพิชิตได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่มันก็แสดงให้เห็นถึงความพยายามอันไม่ลดละและความสามารถในการระดมพลและทำสงครามระยะไกลของพระองค์ได้อย่างน่าทึ่งมันเป็นการส่งสัญญาณเตือนไปยังทุกอาณาจักรว่าอย่าได้คิดลองดีกับขอมความสัมพันธ์อันซับซ้อนกับจามปาหรืออาณาจักรของชาวจามที่อยู่ทางตอนกลางและตอนใต้ของเวียดนามในปัจจุบันก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นสำคัญในภูมิภาคนี้ครับความสัมพันธ์ระหว่างขอมกับจามปาในยุคนี้เป็นอะไรที่ซับซ้อนมากเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวเป็นมิตรเดี๋ยวเป็นศัตรูบางครั้งพระเจ้าสุริยวรมันที่2ก็ทรงเป็นพันธมิตรกับจามปาเพื่อรบกับไดเวียดแต่ในบางครั้งเมื่อจามปาไม่ให้ความร่วมมือพระองค์ก็ยกทัพไปตีจามปาเสียเองในปีค.ศ. 1145กองทัพขอมสามารถบุกยึดเมืองวิชัยเมืองหลวงของจามปาได้สำเร็จและทรงแต่งตั้งเจ้านายขอมขึ้นเป็นกษัตริย์หุ่นเชิดปกครองจามปาอยู่ช่วงหนึ่งก่อนที่ชาวจามจะลุกขึ้นสู้และขับไล่กองทัพขอมออกไปได้ในภายหลังแผ่อิทธิพลสู่ทิศตะวันตกดินแดนประเทศไทยปัจจุบันสำหรับผู้ฟังชาวไทยเรื่องนี้น่าจะทำให้เรารู้สึกใกล้ชิดกับประวัติศาสตร์ขอมมากขึ้นนะครับอิทธิพลของพระเจ้าสุริยวรมันที่2ไม่ได้หยุดอยู่แค่ทางทิศตะวันออกและทิศเหนือแต่ยังแผ่ขยายมาทางทิศตะวันตกเข้าสู่ดินแดนที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบันด้วยจารึกและหลักฐานทางโบราณคดีหลายชิ้นบ่งชี้ว่าในรัชสมัยของพระองค์อาณาจักรขอมมีอิทธิพลอย่างสูงเหนือดินแดนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาโดยเฉพาะที่ละโวหรือลพบุรีและอาจจะรวมถึงดินแดนสุพรรณภูมิด้วยหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดคือปราสาทหินต่างๆที่สร้างขึ้นในศิลปะขอมแบบนครวัดซึ่งพบกระจายอยู่ทั่วไปในภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยเช่นปราสาทพิมายปราสาทพนมรุ้งแม้จะเริ่มสร้างก่อนแต่ก็มีการบูรณะและสร้างต่อเติมในยุคนี้เป็นต้น
ภาพสลักกองทัพที่ระเบียงคตนครวัดก็มีภาพของกองทัพจากละโวและสยามร่วมเดินทัพไปกับกองทัพขอมด้วยซึ่งนักประวัติศาสตร์ตีความกันว่าในยุคนั้นดินแดนเหล่านี้อาจมีสถานะเป็นรัฐบรรณาการหรือพันธมิตรที่สำคัญของอาณาจักรขอมภายใต้พระบรมเดชานุภาพของพระเจ้าสุริยวรมันนั่นเองครับจะเห็นได้ว่าตลอดรัชสมัยของพระองค์คือช่วงเวลาแห่งการศึกสงครามอย่างต่อเนื่องพระเจ้าสุริยวรมันทรงเป็นนักรบผู้กล้าแกร่งทรงใช้เวลาส่วนใหญ่ในสนามรบเพื่อขยายและปกป้องอาณาเขตของพระองค์แต่ถ้าเรามองว่าพระองค์เป็นเพียงนักรบอย่างเดียวนั่นคือการมองข้ามมิติที่สำคัญที่สุดของพระองค์ไปครับเพราะในขณะที่มือหนึ่งของพระองค์กวัดแกว่งพระแสงขันชัยศรีอีกมือหนึ่งของพระองค์ก็ได้เริ่มสร้างสรรค์สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของชนชาติขอมบทที่ 3 เทวราชาผู้จำลองสวรรค์การทูตศาสนาและนครวัดเอาละครับหลังจากที่เราเห็นภาพของพระเจ้าสุริยวรมันที่2ในฐานะนักรบผู้ยิ่งใหญ่ไปแล้วตอนนี้เราจะมาดูอีกบทบาทหนึ่งของพระองค์ที่น่าทึ่งไม่แพ้กันนั่นคือบทบาทของเทวราชาผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนักการทูตผู้เปิดประตูสู่โลกกว้างพระเจ้าสุริยวรมันที่2ไม่ได้ใช้แต่กำลังทหารนะครับพระองค์ทรงเป็นนักการทูตที่ฉลาดหลักแหลมด้วยในปีค.ศ. 1116 เพียง3 ปีหลังขึ้นครองราชย์พระองค์ได้ทำในสิ่งที่กษัตริย์ขอมก่อนหน้าไม่เคยทำมาก่อนนั่นคือการส่งคณะทูตอย่างเป็นทางการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังราชสำนักจีนในสมัยราชวงศ์ซ่งคุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหยิ่งใหญ่มากครับในสมัยนั้นจีนคือมหาอำนาจอันดับหนึ่งของเอเชียการได้รับการยอมรับจากฮ่องเต้จีนเปรียบเสมือนการได้รับใบรับรองสถานะความเป็นมหาอำนาจในระดับนานาชาติมันเป็นการประกาศให้โลกรู้ว่าอาณาจักรขอมภายใต้การนำของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่และเจริญรุ่งเรืองทัดเทียมกับอารยธรรมอื่นๆบันทึกของจีนระบุว่าคณะทูตขอมได้นำเครื่องราชบรรณาการอันล้ำค่าไปถวายและราชสำนักซ่งก็ให้การต้อนรับอย่างสมเกียรติมอบตำแหน่งเจ้าผู้ครองเมืองอันห่างไกลผู้จงรักภักดีให้กับพระองค์ซึ่งถือเป็นการยอมรับสถานะกษัตริย์ของพระองค์อย่างเป็นทางการการเปิดสัมพันธ์ทางการทูตครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะสร้างชื่อเสียงให้กับพระองค์เท่านั้นแต่ยังเป็นการเปิดประตูการค้าและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมครั้งสำคัญระหว่าง2 อาณาจักรอีกด้วยการเปลี่ยนแปลงทางความเชื่อจากพระศิวะสู่พระวิษณุนี่คืออีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากในรัชสมัยของพระองค์ครับกษัตริย์ขอมส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้มักจะนับถือพระศิวะไสยวนิกายในฐานะเทพเจ้าสูงสุดผู้ทำลายล้างเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่และมักจะสร้างปราสาทที่เป็นศิวลึงเพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนองค์พระศิวะและเป็นศูนย์กลางแห่งราชอาณาจักรแต่พระเจ้าสุริยวรมันที่2ทรงแตกต่างออกไปพระองค์ทรงหันมาให้ความเคารพสูงสุดต่อพระวิษณุไวยชนะพนิกายหรือที่เรารู้จักกันในนามพระนารายณ์ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งการปกป้องคุ้มครองและทำรงรักษาความดีงามของโลกเอาไว้ทำไมถึงเปลี่ยนล่ะครับนักประวัติศาสตร์สันนิษฐานกันว่าบทบาทของพระวิษณุในฐานะผู้พิทักษ์และผู้รักษานั้นสอดคล้องกับพระราชปณิธานของพระองค์ที่ต้องการจะรักษาเสถียรภาพและรวบรวมอาณาจักรที่แตกแยกให้เป็นปึกแผ่นการนับถือพระวิษณุจึงเป็นการสะท้อนบทบาทของพระองค์ในฐานะกษัตริย์ผู้ปกป้องแผ่นดินนั่นเองและความศรัทธาอันแรงกล้านี้เองครับที่ได้กลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดการสร้างมหาเทวาลัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนครวัดอมตะมรดกแห่งศรัทธาและแล้วก็มาถึงหัวใจของเรื่องราวในวันนี้ครับนครวัดลองจินตนาการถึงความทะเยอทะยานของมหาราชพระองค์นี้ดูนะครับพระองค์ไม่ได้ต้องการแค่สร้างปราสาทที่สวยงามแต่ต้องการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นพระองค์ต้องการสร้างเขาพระสุเมรุศูนย์กลางแห่งจักรวาลในคติความเชื่อของศาสนาฮินดูให้ปรากฏขึ้นจริงบนโลกมนุษย์นครวัดไม่ได้เป็นเพียงวัดหรือศาสนสถานธรรมดาแต่มันคือสถาปัตยกรรมที่ถูกออกแบบมาอย่างซับซ้อนเพื่อเป็นตัวแทนของจักรวาลทั้งมวลคูน้ำขนาดมหึมาที่ล้อมรอบปราสาทก็คือมหาสมุทรสีทันดรที่ล้อมรอบโลก
กำแพงชั้นนอกคือขอบจักรวาลระเบียงคดแต่ละชั้นที่ค่อยๆสูงขึ้นเปรียบเสมือนเทือกเขาสัตตบริพันธ์ที่โอบล้อมเขาพระสุเมรุและยอดปราสาททั้ง5ที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลางก็คือยอดเขาพระสุเมรุอันเป็นที่ประทับของเหล่าทุยเทพนั่นเองสุดยอดแห่งแนวคิดเลยใช่ไหมครับแต่นั่นยังไม่หมดจุดประสงค์ที่แท้จริงของการสร้างนครวัดนั้นลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นอีกครับนักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อว่านครวัดถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นพระราชสุสานของพระเจ้าสุริยวรมันที่2เองทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะมีเหตุผลอยู่หลายข้อครับ 1. นครวัดหันหน้าไปทางทิศตะวันตกซึ่งเป็นทิศของผู้ตายแตกต่างจากปราสาทขอมส่วนใหญ่ที่มักจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกซึ่งเป็นทิศแห่งชีวิตและรุ่งอรุณ 2. ภาพสลักที่ระเบียงคดส่วนใหญ่จะเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระวิษณุและที่สำคัญคือมีการสลักภาพขบวนแห่ศพซึ่งอาจเป็นการจำลองพิธีศพของพระองค์เองในอนาคต 3. พระนามที่พระองค์ได้รับหลังสวรรคตคือบรมวิษณุโลกปรมาวิษณุโลกาซึ่งแปลว่าผู้เสด็จสู่โลกอันสูงสุดของพระวิษณุการสร้างนครวัดจึงเปรียบเสมือนการสร้างวิมานบนสวรรค์เพื่อรอรับดวงวิญญาณของพระองค์ให้ได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระวิษณุหลังจากสิ้นพระชนม์ไปแล้วบทที่ 4 สุริยันอัสดงปลายรัชสมัยอันเป็นปริศนาและมรดกที่คงอยู่หลังจากที่เรารับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าสุริยวรมันที่2ทั้งในด้านการสงครามการทูตและการสร้างสรรค์แล้วคำถามต่อมาก็คือแล้วจุดสิ้นสุดของมหาราชพระองค์นี้เป็นอย่างไรน่าแปลกนะครับที่จุดจบของพระองค์กลับค่อนข้างคลุมเครือและเป็นปริศนาหลักฐานทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพระเจ้าสุริยวรมันที่2เริ่มขาดหายไปในช่วงหลังปีคศ1145จารึกชิ้นสุดท้ายที่กล่าวถึงพระองค์โดยตรงคือจารึกที่เมืองวิชัยของจามปาหลังจากนั้นบันทึกต่างๆก็เงียบหายไปนักประวัติศาสตร์สันนิษฐานกันว่าพระเจ้าสุริยวรมันที่2น่าจะสวรรคตในราวปีคศ1150ในขณะที่พระองค์กำลังนำทัพไปทำสงครามกับจามปาหรือไดเวียดอีกครั้งหนึ่งการที่พระองค์สวรรคตกลางสนามรบอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่มีบันทึกที่ชัดเจนเกี่ยวกับการสิ้นพระชนม์และการสืบราชสมบัติในทันทีราคาของความยิ่งใหญ่คุณผู้ฟังครับการทำสงครามอย่างต่อเนื่องยาวนานเกือบ4 ทศวรรษควบคู่ไปกับการทุ่มเททรัพยากรและแรงงานมหาศาลเพื่อสร้างนครวัดมันย่อมต้องมีราคาที่ต้องจ่ายใช่ไหมครับแน่นอนครับแม้ว่าอาณาจักรขอมในยุคของพระองค์จะรุ่งเรืองถึงขีดสุดแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นการสร้างภาระอันใหญ่หลวงให้กับราษฎรและระบบเศรษฐกิจของอาณาจักรการเกณฑ์ผู้คนไปรบและไปก่อสร้างย่อมส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตรซึ่งเป็นหัวใจหลักของอาณาจักรอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การจากไปอย่างกระทันหันของพระเจ้าสุริยวรมันที่2ซึ่งเป็นศูนย์รวมอำนาจแต่เพียงผู้เดียวได้ทิ้งสุญญากาศทางการเมืองครั้งใหญ่ไว้เบื้องหลังอาณาจักรที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งกลับเข้าสู่ยุคแห่งความอ่อนแอและวุ่นวายอีกครั้งหนึ่งเกิดการแย่งชิงราชสมบัติกันภายในและที่เลวร้ายที่สุดก็คือในปีคศ1177หรือประมาณ27ปีหลังการสวรรคตของพระองค์ศัตรูเก่าอย่างจามปาได้ยกทัพเรือบุกมาตามแม่น้ำโตนเลสาบเข้ามาถึงใจกลางเมืองพระนครและทำการเผาทำลายเมืองพระนครจนย่อยยับนับเป็นความพ่ายแพ้ที่น่าอัปยศที่สุดในประวัติศาสตร์ขอมมันเป็นภาพที่น่าเศร้านะครับอาณาจักรที่พระองค์ทรงสร้างมากับมือต้องมาพังทลายลงในเวลาไม่ถึงชั่วอายุคนแล้วมรดกของพระองค์คืออะไรถ้าเรื่องราวจบลงแค่นั้นพระเจ้าสุริยวรมันที่2อาจจะถูกจดจำในฐานะกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่พาราชอาณาจักรไปสู่ความล่มสลายแต่ประวัติศาสตร์ไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับมรดกที่แท้จริงของพระองค์ไม่ใช่จักรวรรดิที่พระองค์สร้างขึ้นเพราะจักรวรรดินั้นล่มสลายได้แต่มรดกที่แท้จริงของพระองค์คือสิ่งที่ยืนยงคงกระพันท้าทายการเวลานั่นก็คือนครวัดนครวัดรอดพ้นจากการทำลายล้างของพวกจามมาได้และได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับมหาราชองค์ต่อมาคือพระเจ้าชัยวรมันที่7ผู้ทรงกอบกู้อาณาจักรและสร้างนครธมที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเคียงข้างกัน
เมื่อการเวลาผ่านไปอาณาจักรขอมเสื่อมอำนาจลงผู้คนอพยพย้ายถิ่นฐานนครวัดและปราสาทอื่นๆถูกป่าทึบเข้ากลืนกินจนถูกลืมเลือนไปจากโลกภายนอกนานหลายร้อยปีแต่ความยิ่งใหญ่ของมันไม่เคยจางหายไปไหนครับมันยังคงตั้งตระหง่านอยู่ในป่าลึกรอคอยวันที่จะถูกค้นพบอีกครั้งและเมื่อมันถูกนำกลับมาสู่สายตาของชาวโลกอีกครั้งในศตวรรษที่ 19 นครวัดก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่แค่ของพระเจ้าสุริยวรมันที่ 2แต่เป็นสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณความภาคภูมิใจและอารยธรรมอันรุ่งโรจน์ของชนชาติกัมพูชาและกลายเป็นมรดกโลกที่ผู้คนจากทุกมุมโลกต้องเดินทางมาเยี่ยมชมให้ได้สักครั้งในชีวิตเอาละครับท่านผู้ฟังเราได้เดินทางย้อนอดีตไปรู้จักกับพระเจ้าสุริยวรมันที่ 2กันอย่างเต็มอิ่มแล้วพระองค์คือมหาราชผู้มีหลายมิติเป็นทั้งนักรบผู้ไร้ความปราณีเป็นนักการทูตผู้มองการไกลและเป็นศาสนิกชนผู้มีศรัทธาอันแรงกล้าชีวิตของพระองค์คือบทเรียนทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจพระองค์ทรงเริ่มต้นจากศูนย์แย่งชิงอำนาจด้วยความกล้าหาญทรงรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวางและที่สำคัญที่สุดคือทรงทิ้งมรดกทางสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่งที่สุดชิ้นหนึ่งของมนุษยชาติเอาไว้แต่ในขณะเดียวกันความทะเยอทะยานอันไร้ขีดจำกัดของพระองค์ก็ได้นำมาซึ่งสงครามที่ไม่สิ้นสุดและการใช้ทรัพยากรอย่างมหาศาลซึ่งอาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อาณาจักรอ่อนแอลงหลังจากสิ้นรัชสมัยของพระองค์คำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะทิ้งไว้ให้คุณผู้ฟังได้ลองคบคิดกันเล่นๆก็คือคุณคิดว่ามรดกอันยิ่งใหญ่ที่เรียกว่านครวัดนั้นคุ้มค่ากับราคาที่ผู้คนและอาณาจักรขอมในยุคนั้นต้องจ่ายไปหรือไม่ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดหรอกครับมันคือเสน่ห์ของประวัติศาสตร์ที่ทำให้เราได้ตั้งคำถามและเรียนรู้จากอดีตสำหรับวันนี้เรื่องเล่าจากอดีตก็ต้องขอลาไปก่อนหวังว่าทุกท่านจะได้รับทั้งความรู้และความสนุกสนานไปกับเรื่องราวของมหาราชผู้สร้างนครวัดพระเจ้าสุริยวรมันที่ 2นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ